สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะมีเมนูแกงส้มดอกแคกุ้งสดมาฝากค่ะเป็นเมนูอีกเมนูนึงนะคะถ้าได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองถูกใจแน่นอนค่ะเราก็มาเริ่มทำเมนูแกงส้มดอกแคกุ้งสดกันเลยค่ะเราก็จะเริ่มจากเอาน้ำซุปนะคะตั้งให้เดือดแล้วก็ใส่เป็นพริกแกงส้มลงไปค่ะอันนี้นะคะก็ถ้าใครอยากตำเองก็ได้ค่ะพริกแกงส้มแต่อันนี้เราก็ซื้อสำเร็จตำตลาดก็ได้ค่ะถ้าตำเองก็จะหอมหน่อยแต่ถ้าใครไม่มีเวลาซื้อสำเร็จเราก็ได้พอตัวพริกแกงละลายแล้วนะคะก็ใส่เป็นกุ้งที่เราโขลกเอาไว้ค่ะหรือใครจะใช้เป็นเนื้อปลาก็ได้นะคะเพื่อให้น้ำแกงเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นค่ะพอเสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสกันค่ะเราจะใส่เป็นน้ำปลานะคะนี่ก็ถ้ายังไม่ต้องใส่เยอะค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำแกงพริกแกงนะคะมันเค็มมากน้อยแค่ไหนก็ใส่น้อยๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยเติมที่หลังได้แล้วก็เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำมะขามเปียกค่ะนี่ก็จะทำให้แกงส้มของเรามีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วรอให้เขาเดือดค่ะพอน้ำแกงส้มเดือดนะคะเราก็จะมาใส่ดอกแครกันค่ะดอกแครนี่นะคะเราจะดึงเกสรตรงกลางออกนะคะเพราะว่ามันจะทำให้แกงส้มขมนะคะแล้วก็รอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะค่ะพอน้ำแกงส้มนะคะเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็ใส่กุ้งสดลงไปค่ะแล้วเราก็จะรอให้กุ้งสุกนะคะก็อันเสร็จเรียบร้อยค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงส้มดอกแคกุ้งสดนะคะเมนูอาหารไทยแบบบ้านๆได้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะรับรองถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ